อนจะชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับวันนี้ผมมาออกต่อนกเพิ่งมีเวลานะครับเพิ่งมีเวลานะครับเดี๋ยววันนี้ผมได้มาออกต่อนกนะครับเดี๋ยวมาดูทำเลก็เป็นข้างหลังนะครับอันนี้อาจจะบริเวณติดถนนหน่อยนะครับเพิ่งมาถึงนะครับพานกใหม่มาด้วยนี่ครับพอดีเพิ่งนำสายมาเลยเข้าค่ายอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวไงฝากอาจารย์นะครับกดเป็นกำลังใจนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมน่าจะไปต่อข้างหลังเพราะผมได้ยินเสียงนกอยู่นะครับ
ค
ได้ไปแล้วครับตัวนี้ดุมากนะครับตัวนี้มีเปลี่ยนมีหนุนนะครับติดนิ้วนะครับ